สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาในเรื่องของการรีวิวหนังสืออีกนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นแค่หนังสือเนาะหนังสือเล่มนี้เนี่ยถูกแบนในคุกที่อเมริกาหลายๆที่นะคะก็จะเป็นของโรเบิร์ตกรีนนะคะที่เป็นคนเขียนโรเบิร์ตกรีนเนี่ยเขามีหนังสือหลายเล่มมากแต่หนึ่งในนั้นเนี่ยที่ดังอย่างปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือ48 Laws of Power นะคะก็คือเกมอำนาจมีแบบไหนบ้างแล้วคนที่เขาใช้อำนาจเนี่ยเขาใช้สัญญาหรือภาษากายแบบไหนที่สื่อสารอำนาจออกมานะคะมันเป็นหนังสือที่ไม่สงสัยเลยทำไมเป็นหนังสือที่ถูกแบนในคุกพูดถึงอำนาจหลากหลายรูปแบบพูดถึงการ pay attention พูดถึงการ take อำนาจพูดถึงการมี power พูดถึงการควบคุมคนแต่มันอาจจะฟังดูสองแง่สองงามเนาะว่าแบบควบคุมคนยังไงล่ะอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าถ้าเราอ่านดีๆอะไรเงี้ยค่ะมันไม่ได้สอนให้เราร้ายนะแต่มันสอนให้เรารู้จักในรูปแบบของอำนาจต่างๆมากกว่าว่าเรากำลังอยู่ในเกมอำนาจของใครแล้วเราเล่นเกมนั้นยังไงกลับไปนั่นเองทีเนี้ยเราก็จะขอเล่าเป็นเหมือนแชร์ประสบการณ์แล้วกันแชร์ว่าสิ่งที่เราได้ดูได้เรียนรู้ได้อะไรมาเงี้ยผ่านหนังหรือผ่านอะไรก็ตามแต่เนี่ยในโลกใบนี้เนี่ยอะไรคือสิ่งที่เรียกว่าอำนาจแล้วกฎที่สอนให้เรามีอำนาจอะกับโลกของความเป็นจริงอะมันคือยังไงมันแตกต่างกันยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะอันแรกเลยเนี่ยที่เราจะพูดถึงก็คือหนังสือเล่มนี้นะคะหนังสือ48 Laws of Power เนี่ยมันก็จะมีกฎที่เรียบง่ายมากๆมันก็จะเป็นหัวใจของอำนาจทั้งหมดแล้วกันทีนี้เราจะยกมา3กฎกับตัวอย่างเบาๆให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นในเรื่องของอำนาจและเรามีมันหรือเปล่าหรือจริงๆเราไม่เคยมีมันตั้งแต่เกิดถึงจะพยายามมันก็จะโดนระบบกดทับว่าเราไม่ใช่คนที่จะถือครองอำนาจอยู่ดีทีเนี้ยอำนาจมันก็คือการควบคุมการรับรู้เนาะมันก็คือการควบคุมตัวเองควบคุมการรับรู้ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวการพูดจาการวางตัวทุกอย่างที่เราแสดงออกไปในพื้นที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยคือสิ่งที่คนอื่นเขารับรู้ถึงอำนาจมันก็เลยกลายเป็นที่มาของคำว่าอำนาจเท่ากับการควบคุมการรับรู้ของคนอื่นหนังสือเนี่ยมันจะบอกเราว่าอำนาจแต่ละข้อเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วอำนาจมันไม่ได้มาจากตัวเราแต่มันมาจากคนข้างนอกนะคะที่ให้ค่ากับมันแล้วก็เห็นในการวางตัวในการแสดงแม้แต่เสื้อผ้าหน้าผมที่เราแต่งออกไปอะไรเงี้ยค่ะมันคือสิ่งที่คนอื่นคิดทีเนี้ยหนังสือเนี่ยทั้งหมดเลยมันก็จะสอนให้เรารู้เท่าทันอำนาจการสร้างอำนาจการที่จะครองอำนาจก็คือไม่ได้ไปมี power เพื่อกดทับใครแต่พยายามทำตัวเองให้ดูดีหรือให้ดูมีอะไรมีอำนาจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้เพื่อที่จะไปเหนือคนอื่นแต่เพื่อที่จะควบคุมเพราะว่าโลกแห่งความเป็นจริงน่ะมันค่อนข้างโหดร้ายเนาะมันค่อนข้างมีหลายแง่มุมมันไม่ได้มีแค่ความจริงเพียงหนึ่งเดียวหรืออะไรเงี้ยค่ะมันมีหลายๆด้านมันก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นหนังสือที่แบบเทรนนิ่งว่าเราอยู่ในเกมแล้วเราควรจะเล่นเกมยังไงอะไรประมาณนี้มากกว่าค่ะทีเนี้ยมันก็จะมีคำถามเนาะมันก็จะมีคำถามกลับไปก็คืออ้าวแล้วคนที่ไม่มีอำนาจเขาสามารถสร้างมันได้ไหมหรือเขาสามารถเป็นคนที่เทคอำนาจนั้นมาอยู่ที่ตัวเขาได้ไหมหรือจริงๆแล้วอำนาจมันไม่เคยถูกแจกให้เท่าๆกันเลยอันเนี้ยเราก็มองว่าจริงๆแล้วมันอำนาจไม่ใช่เรื่องของทุกคนแล้วก็อำนาจไม่เสมอภาคอำนาจไม่เคยถูกแจกในคนเท่าๆกันไม่ว่าจะเป็นชนชั้นไหนทีเนี้ยเราก็เลยสงสัยเนาะก็คือถ้าจะเปรียบเทียบอำนาจที่โรเบิร์ตกรีนเขียนเนี่ยกับในเรื่องของหนัง Parasite แล้วกัน Parasite 2019เนาะที่มันเป็นหนังเกาหลีคือมันจะพูดในเรื่องของบ้าน2บ้านที่แตกต่างกันก็คือบ้านคนรวยแล้วบ้านคนจนแล้วกันบ้านคนจนเนี่ย
บ้านเขาอยู่เหมือนอยู่ชั้นใต้ดินของถนนเลยคือต่ำกว่าพื้นถนนด้วยซ้ำอันเนี้ยมันเป็นสัญญาหนึ่งของหนังที่แสดงว่าเขาไม่เคยมีอำนาจมาตั้งแต่เกิดไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนขี้เกียจหรือไม่ทำอะไรเลยนะแต่ว่าเขาไม่เคยมีเขาไม่เคยมีตัวเลือกในชีวิตแล้วก็การใช้ชีวิตเนี่ยมันจะตัดสลับกันไปมาว่าครอบครัวรวยเนี่ยมันจะไม่ต้องรีบต้องร้อนอะไรเลยคือใช้ชีวิตไปมีทุกคนคอยรับใช้มีเพื่อนมีอะไรที่อบอุ่นที่ดีมาเสมอต่างจากอีกครอบครัวหนึ่งที่เป็นครอบครัวตัวหลักเนาะตัวแสดงหลักที่แบบเป็นครอบครัวคนจนอะไรเงี้ยที่ดำเนินเรื่องเป็นบ้านใต้ดินที่อยู่แบบต่ำกว่าถนนเลยด้วยซ้ำงานก็จะไม่มีมั่นคงลูกก็จะไม่ได้เรียนหนังสือเนี่ยขาดโอกาสทางสังคมไม่มีอำนาจการต่อรองใดๆในชีวิตเลยถ้าพูดถึงอำนาจที่ถูกแจกไม่เท่ากันอะไรเงี้ยอันเนี้ยคือเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของชนชั้นมากๆเลยเราขอยกตัวอย่างในเรื่องของความเงียบแล้วกันความเงียบเนี่ยตีได้2แบบมันจะเป็นความเงียบของคนที่มีอำนาจและความเงียบของคนที่ไม่มีอำนาจหรือไร้อำนาจนั่นเองอย่างในฉากที่ครอบครัวคนรวยแล้วกันครอบครัวคนจนเนี่ยเขาเหมือนพยายามจะแฝงตัวมาอยู่ในสังคมชนชั้นสูงทีนี้เขาก็ต้องมีเหตุให้ต้องไปซ่อนใต้โต๊ะมันเป็นฉากใต้โต๊ะที่ครอบครัวของคิมหรือคนจนเนี่ยไปซ่อนใต้โต๊ะรับแขกโต๊ะรับแขกซึ่งแบบเป็นโต๊ะกลางที่ค่อนข้างใหญ่มากที่ซ่อนคน4คนได้มิดอันเนี้ยก็คือเป็นสัญญาของอำนาจอย่างหนึ่งแล้วที่คนจนไม่ได้มีพื้นที่ขนาดนี้ด้วยซ้ำพื้นที่ที่กว้างใหญ่มันมีให้คนที่สูงกว่าเสมอเนาะทีนี้มันก็จะมีฉากที่ผัวเมียเขาคุยกันประมาณว่ากลิ่นของคนขับรถกลิ่นของคนพวกเนี้ยเหมือนคนในรถไฟใต้ดินเลยมันเป็นกลิ่นอะไรก็ไม่รู้ที่อธิบายไม่ถูกไม่เคยได้กลิ่นเหมือนกันมันจะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นตัวเขากลิ่นอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งอันเนี้ยแค่คำพูดเนี้ยแล้วอีกครอบครัวหนึ่งที่หลบอยู่ใต้โต๊ะเขาเงียบอันเนี้ยคือแสดงได้แล้วว่ามันเป็นความเงียบของคนที่ไร้อำนาจความเงียบของคนที่กลัวว่าถ้าจะเปล่งเสียงออกไปในตอนนั้นมันไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากสู้แต่ว่าทุกอย่างเขาไม่ได้ปูเกมให้คนที่ด้อยกว่าได้มีโอกาสพูดได้มีโอกาสสู้อันเนี้ยมันก็เลยเป็นสัญญาแห่งการที่เงียบเพราะไร้อำนาจส่วนคนที่พูดเหมือนอธิบายกลิ่นซึ่งกลิ่นไม่ได้มีเสียงหรือไม่ได้เป็นคำสั่งอะไรเลยเป็นภาพที่อธิบายว่ากลิ่นมันแยกอำนาจกันได้มัน identify กันได้ว่ามันเป็นยังไงทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่ากฎ3ข้อที่ทำให้เราคุมเกมของอำนาจได้เนี่ยมันคืออะไรบ้างนะคะ3ข้อนี้เนี่ยเราก็ขอเอาหยิบยกมาจากหนังสือเล่มแดงเล่มนี้เลยกันที่มันมี48ข้อแต่ว่าก็คงเอามาหมดไม่ไหวนะคะก็เอามาเท่านี้ก่อนอำนาจไม่ได้เกี่ยวกับเงินอำนาจไม่ได้เป็นตัวเลขในบัญชีด้วยซ้ำแต่มันเป็น perception หรือการรับรู้ที่คนอื่นมีต่อเราคนอื่นเขามองเรายังไงอันนั้นนะคะคืออำนาจนะคะอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปเนาะอันที่1เลยเนี่ยก็คือพูดให้น้อยไม่ต้องไปอธิบายอะไรเยอะไม่ต้องไปพยายามที่จะพูดจะยกตัวอย่างอะไรเยอะค่ะก็พูดให้น้อยแค่นั้นโรเบิร์ตกรีนเนี่ยเขาก็ให้ตัวอย่างมานะคะว่าคนที่มีอำนาจเนี่ยไม่ใช่คนที่พูดเก่งไม่ใช่คนที่พูดอะไรก็ได้ที่ตัวเองอยากจะพูดนะคะแต่จะเป็นคนที่พูดน้อยจนคนอื่นเนี่ยต้องคอยคิดต่อว่าแล้วยังไงเพราะความเงียบค่ะเขามองว่ามันเป็นอำนาจอย่างหนึ่งเหมือนกันอันนี้เราก็แอบเห็นด้วยนะคะว่าคนที่ถูกมองว่าเป็นคนนิ่งๆเงียบๆเนี่ยจะถูกมองว่าเป็นคนที่มีอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าการพูดให้น้อยเนี่ยก็ดีกว่าการที่พูดทุกอย่างออกไปนะคะอันนี้เป็นกฎข้อที่4จาก48นะคะอันต่อมานะคะก็คือกฎข้อที่32ค่ะเขาบอกว่าเล่นกับความแฟนตาซีของผู้คนความแฟนตาซีคืออะไรความแฟนตาซีก็คือว่าผู้คนไม่ได้อยากฟังความคิดเห็นของเราทั้งหมดนะผู้คนอยากจะฟังในสิ่งที่เขาอยากฟังอยากจะเชื่ออยากจะเห็นแบบนี้เขาก็เลือกที่จะ enjoy
ความจริงในอีกด้านหนึ่งแบบนั้นถึงมันจะเป็นความจริงที่ไม่ได้จริงทั้งหมดไม่ได้จริงใจทั้งหมดแต่เขามองว่าเขาสบายใจที่จะฟังแบบนี้หรือสบายใจที่จะได้ยินอะไรแบบนี้โรเบิร์ต กรีนเขาก็จะบอกนะคะว่ามนุษย์เนี่ยชอบเชื่อในสิ่งที่เขาชื่นชอบในสิ่งที่เขาเชื่อมากกว่าความเป็นจริงนะคะซึ่งถ้าเราทำข้อนี้ได้เนี่ยมันก็ทำให้เราอยู่ในสังคมเนี่ยได้ง่ายมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องหลอกตัวเองหรือว่าหลอกคนอื่นนะคะแต่ว่าเรามองว่ามันเป็นการที่ไม่ต้องมีคอนฟลิกต์กับคนอื่นนะก็ออกไปก็พูดในสิ่งที่เขาอยากจะเชื่อนะคะอย่างเช่นเสื้อตัวนี้สวยไหมสวยนะสวยดีเหมาะกับเธอเลยอะไรเงี้ยเหมือนฉีดยาไปเลยเพราะว่าคนถามมาเขาอยากได้ยินแต่คำที่มันเป็นคำดีๆทั้งนั้นแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือลิ้นเรามันควบคุมได้ก็ควบคุมไปซะมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ใช้โน้มน้าวให้คนเขาเชื่อในสิ่งที่เขาเลือกมาแล้วแหละว่าเขาจะเชื่อแบบนี้อย่างสังคมในที่ทำงานก็เหมือนกันเคยสังเกตไหมว่าบางคนไม่ได้เก่งไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนมองเขาแล้วกันแต่เขาได้ทุกอย่างเขาดีทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะอันนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาทำให้ทุกคนเชื่อแบบนั้นเล่นกับความแฟนตาซีเล่นกับสิ่งที่ทุกคนชื่นชอบหรืออยากให้มันเป็นแบบนั้นก็คือตามเกมนั่นเองค่ะอันเนี้ยก็จะเป็นการเทคอำนาจอีกแบบหนึ่งส่วนอีกกฎหนึ่งของโรเบิร์ต กรีนที่เรายกมาเนี่ยก็จะเป็นกฎข้อที่33นะคะก็คือรู้จุดอ่อนของคนอื่นจริงๆเรามองว่าอันเนี้ยเป็นการรู้เขารู้เรามากกว่าไม่เชิงว่ารู้จุดอ่อนของคนอื่นเพื่อไปทำลายนะคะแต่มันเหมือนแบบว่ารู้ของตัวเองรู้ของคนอื่นแล้วเราก็จะอยู่ในอำนาจของเกมที่เป็นร่องเป็นรอยมากกว่านะคะอย่างเช่นทุกคนเนี่ยมีจุดอ่อนในเรื่องของความกลัวความต้องการอะไรบางอย่างในชีวิตซึ่งเราก็มีนะคะแต่ถ้าเรารู้ของคนอื่นมันก็ทำให้เราอ่านเกมออกมันก็จะช่วยให้เราเหมือนอยู่ในสังคมที่โอเคเรารู้แต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปบอกหรืออะไรกับใครอะไรเงี้ยค่ะรู้ก็คือรู้เฉยๆไปเลยใน3ข้อนี้ใน3กฎนี้ที่เรายกตัวอย่างมาเนาะแก่นแท้ของมันเลยก็คืออำนาจคือการควบคุมการรับรู้ของคนอื่นทีนี้เราก็กลับมาเนาะในส่วนของหนังพาราไซต์ละกันมันก็จะทำให้เราเห็นอีกข้อหนึ่งของสังคมนะคะอีกด้านหนึ่งของสังคมก็คือว่าครอบครัวในพาราไซต์เนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะเล่นเกมในอำนาจเลยด้วยซ้ำคือแล้วมันก็จะมีคำถามมาว่าถ้าเราไม่มีอะไรเลยแม้กระทั่งกลิ่นตัวเรายังแบบเปลี่ยนไม่ได้ด้วยซ้ำในขณะที่เรามาเป็นแฝงตัวมาในชนชั้นบนแล้วด้วยซ้ำอะไรเงี้ยมันจะทำยังไงอะไรเงี้ยซึ่งถ้ามาเชื่อมกับในเรื่องของกฎข้อ33ครอบครัวคุณคิมเนี่ยจุดอ่อนของเขาก็คือกลิ่นที่จะเปิดโปงถึงเขาจะพยายามที่จะเปลี่ยน perception ของคนเท่าไหร่เขาก็เป็นไม่ได้อันนี้มันก็จะเป็นการล้มล้างทุก perception ที่เรามีเลยว่ามันจริงเหรอที่ถ้าสมมติว่ามันเปรียบเทียบว่าแบบอำนาจมันคือการที่เราแสดงที่เราอยากจะเป็นที่เราทำให้คนอื่นเห็นแต่ในเมื่อในหนังพาราไซต์ก็ทำให้คนอื่นเห็นเหมือนกันแต่ก็ยังกลบไม่มิดอยู่ดีแล้วกลบแบบไม่มีเสียงด้วยซ้ำมันก็ทำให้เรารู้เนาะว่าโลก2โลกนี้นะมันไม่เคยเท่ากันเลยอำนาจไม่เคยถูกแจกให้ทุกคนเท่ากันไม่ว่าสถานะไหนในสังคมซึ่งในหนังสือเล่มนี้เนี่ยคือความเงียบคือการครองอำนาจแต่ในโลกของความเป็นจริงหรือแบบในโลกอีหนังอันเนี้ยคือมันก็คือความเงียบของคนที่ไร้อำนาจมันก็มีเหมือนกันซึ่งความเงียบมันอาจจะมองได้2แบบก็ได้ถ้าจะให้สรุปเลยก็คือหนังสือ First Law of Power ค่ะมันไม่ได้สอนให้เราไปทำร้ายใครหรือควบคุมใครหรืออะไรเงี้ยแต่มันสอนว่าโลกแห่งความเป็นจริงมันทำงานยังไงแล้วในส่วนของหนังพาราไซต์มันจะเป็นคำเตือนที่ว่าความจริงมันก็ไม่ได้ยุติธรรมเสมอไปความจริงมันไม่ได้เท่ากันทุกคนอำนาจไม่ได้ถูกแจกให้ทุกคนใช้เท่ากันด้วยซ้